นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธประวัติจากพระโอษฐ์หน้า401ความบริสุทธิ์ใจของพระองค์ในการปฏิบัติต่อลัทธิอื่นนิโคทะความระแวงของท่านอาจจะมีได้อย่างนี้ว่าพระสมณโคดมกล่าวอย่างนี้เพราะความใคร่จะได้อันเตวาสิกก็เป็นได้นิโคทะก็ข้อนี้ท่านอย่าพึงเห็นอย่างนั้นเลยผู้ใดเป็นอาจารย์ของท่านอยู่แล้วอย่างนั้นผู้นั้นจงเป็นอาจารย์ของท่านต่อไปเถิดนิโคทะความระแวงของท่านอาจมีได้อย่างนี้ว่าพระสมณโคดมเป็นผู้ต้องการให้เราเคลื่อนจากอุเทศจึงกล่าวอย่างนี้นิโคทะก็ข้อนี้ท่านอย่าพึงเห็นอย่างนั้นเลยสิ่งใดเป็นอุเทศของท่านอยู่แล้วอย่างนั้นสิ่งนั้นจงเป็นอุเทศของท่านต่อไปเถิดนิโคทะความระแวงของท่านอาจจะมีได้อย่างนี้ว่าพระสมณโคดมเป็นผู้ต้องการให้เราเคลื่อนจากอาชีวะจึงกล่าวอย่างนี้นิโคทะก็ข้อนี้ท่านอย่าพึงเห็นอย่างนั้นเลยวิธีการใดเป็นอาชีวะของท่านอยู่แล้วอย่างนั้นวิธีการนั้นจงเป็นอาชีวะของท่านต่อไปเถิดนิโคทะความระแวงของท่านอาจมีได้อย่างนี้ว่าธรรมเหล่าใดเป็นอกุศลนับเนื่องในอกุศลตามลัทธิแห่งอาจารย์ของเราพระสมณโคดมเป็นผู้ต้องการให้เราตั้งอยู่ในอกุศลธรรมเหล่านั้นจงกล่าวอย่างนี้นิโคทะก็ข้อนี้ท่านอย่าพึงเห็นอย่างนั้นเลยธรรมเหล่าใดจงเป็นอกุศลธรรมนับเนื่องในอกุศลธรรมตามลัทธิแห่งอาจารย์ของตนต่อไปตามเดิมเถิดนิโคทะความระแวงของท่านอาจจะมีได้อย่างนี้ว่าธรรมเหล่าใดเป็นกุศลนับเนื่องในกุศลตามลัทธิแห่งอาจารย์ของเราพระสมณโคดมเป็นผู้ต้องการให้เราเลิกร้างจากกุศลธรรมเหล่านั้นจึงกล่าวอย่างนี้นิโคทะก็ข้อนี้ท่านอย่าพึงเห็นอย่างนั้นเลยธรรมเหล่าใดจงเป็นกุศลธรรมนับเนื่องในกุศลธรรมตามลัทธิแห่งอาจารย์ของตนต่อไปตามเดิมเถิดนิโคทะอย่างนี้แหละเราไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเพราะความใคร่จะได้อันเตวาสิกและเราไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเพราะเป็นผู้ต้องการให้ท่านเคลื่อนจากอุเทศและเราไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเพราะเป็นผู้ต้องการให้ท่านเคลื่อนจากอาชีวะและเราไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเพราะเป็นผู้ต้องการให้ท่านตั้งอยู่ในธรรมอันเป็นอกุศลนับเนื่องในอกุศลตามลัทธิแห่งอาจารย์ของตนเหล่านั้นและเราไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเพราะเป็นผู้ต้องการให้ท่านเลิกร้างจากธรรมอันเป็นกุศลนับเนื่องในกุศลตามลัทธิแห่งอาจารย์ของตนเหล่านั้นนิโคทะธรรมทั้งหลายอันเป็นอกุศลที่ท่านยังละไม่ได้มีอยู่เป็นธรรมเศร้าหมองเป็นธรรมนำมาซึ่งภพใหม่เป็นไปเพื่อทุกข์ทรมานมีทุกข์เป็นวิบากเป็นไปเพื่อชาติชรามรณะสืบต่อไปอันเป็นอกุศลธรรมที่เราแสดงธรรมเพื่อให้ละเสียเมื่อท่านทั้งหลายปฏิบัติตามแล้วธรรมเป็นเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายจักละไปธรรมเป็นเครื่องผ่องแผ้วทั้งหลายจักเจริญโดยยิ่งท่านทั้งหลายจักกระทำให้แจ้งซึ่งความเต็มรอบแห่งปัญญาและความเป็นผู้ไพบูลย์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมเข้าถึงแล้วแลอยู่บางกฎที่ทรงยกเว้นแก่บางคนกัสสปะผู้ใดเป็นพวกเดรัจฉีอื่นมาก่อนหวังการบรรพชาหวังการอุปสมบทในธรรมวินัยนี้ผู้นั้นย่อมต้องอยู่ปริวาส4 เดือนครั้นล่วง4 เดือนพวกภิกษุทั้งหลายมีจิต
สิ้นสงสัยรังเกียจแล้ว ย่อมให้บรรพชาให้อุปสมบทเพื่อความเป็นภิกษุก็แต่ว่าเรารู้จักความแตกต่างระหว่างบุคคลในเรื่องนี้ ทรงแสดงหลักแห่งกรรมต่างจากพวกอื่น อานนท์บรรดาสมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น ผู้ใดกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย กรรมที่เป็นบาปมีอยู่ วิบากแห่งทุจริตก็มีอยู่ ดังนี้คำกล่าวข้อนี้ของสมณพราหมณ์ผู้นั้น เรายอมรับรู้ด้วย แม้ข้อใดที่สมณพราหมณ์ผู้นั้นกล่าวต่อไปว่าข้าพเจ้าได้เห็นบุคคลผู้กระทำปาณาติบาตกระทำอทินนาทานประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อมากไปด้วยอภิชฌามีจิตพยาบาทเป็นมิจฉาทิฐิภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรกดังนี้คำกล่าวแม้นข้อนี้ของสมณพราหมณ์ผู้นั้นเราก็ยอมรับรู้ด้วยแต่ข้อที่สมณพราหมณ์ผู้นั้นกล่าวอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายบุคคลใดเป็นผู้กระทำปาณาติบาตกระทำอทินนาทานมีจิตพยาบาทเป็นมิจฉาทิฐิบุคคลนั้นทุกคนภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรกดังนี้คำกล่าวข้อนี้ของสมณพราหมณ์ผู้นั้นเราไม่ยอมรับรู้ด้วยแม้ข้อใดที่สมณพราหมณ์ผู้นั้นกล่าวอย่างนี้ว่าชนเหล่าใดรู้อย่างนี้ชนเหล่านั้นชื่อว่ารู้ชอบชนเหล่าใดรู้อย่างอื่นความรู้ของชนเหล่านั้นผิดดังนี้คำกล่าวแม้ข้อนี้ของสมณพราหมณ์ผู้นั้นเราก็ไม่ยอมรับรู้ด้วยแม้ข้อที่สมณพราหมณ์ผู้นั้นปักใจตามกำลังแห่งความรู้ตามความรูปคำแห่งทิฏฐิแล้วกระทำซึ่งโวหารตามที่เขารู้เองเห็นเองแจ่มแจ้งเองอย่างนี้ว่าข้อนี้เท่านั้นจริงข้ออื่นเป็นโมฆะดังนี้คำกล่าวแม้นข้อนี้ของสมณพราหมณ์ผู้นั้นเราก็ไม่ยอมรับรู้ด้วยข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าอานนท์ข้อนั้นเพราะเหตุว่าญาณในการจำแนกซึ่งกรรมอันกว้างขวางของตถาคตย่อมมีโดยประการอื่นอานนท์บรรดาสมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นสมณพราหมณ์ผู้ใดกล่าวอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายกรรมที่เป็นบาปไม่มีวิบากแห่งทุจริตก็ไม่มีดังนี้คำกล่าวข้อนี้ของสมณพราหมณ์ผู้นั้นเราไม่ยอมรับรู้ด้วยแต่ข้อใดที่สมณพราหมณ์ผู้นั้นกล่าวต่อไปอีกอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าได้เห็นบุคคลผู้กระทำปาณาติบาตกระทำอทินนาทานมีจิตพยาบาทเป็นมิจฉาทิฐิภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดังนี้คำกล่าวข้อนี้ของสมณพราหมณ์ผู้นั้นเรายอมรับรู้ด้วยส่วนข้อที่สมณพราหมณ์ผู้นั้นกล่าวอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายบุคคลใดเป็นผู้กระทำปาณาติบาตกระทำอทินนาทานมีจิตพยาบาทเป็นมิจฉาทิฐิบุคคลนั้นทุกคนภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดังนี้คำกล่าวข้อนี้ของสมณพราหมณ์ผู้นั้นเราไม่ยอมรับรู้ด้วยแม้ข้อใดที่สมณพราหมณ์ผู้นั้นกล่าวอย่างนี้ว่าชนเหล่าใดรู้อย่างนี้ชนเหล่านั้นชื่อว่ารู้ชอบชนเหล่าใดรู้อย่างอื่นความรู้ของชนเหล่านั้นผิดดังนี้คำกล่าวแม้นข้อนี้ของสมณพราหมณ์ผู้นั้นเราก็ไม่ยอมรับรู้ด้วยแม้นข้อที่สมณพราหมณ์ผู้นั้นปักใจตามกำลังแห่งความรู้ตามความรูปคำแห่งทิฏฐิ
แล้วกระทำซึ่งโวหารตามที่เขารู้เองเห็นเองแจ่มแจ้งเอง อย่างนี้ว่า ข้อนี้เท่านั้นจริงข้ออื่นเป็นโมฆะดังนี้คำกล่าวแม้นข้อนี้ของสมณพราหมณ์ผู้นั้นเราก็ไม่ยอมรับรู้ด้วยข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าอานนท์ข้อนั้นเพราะเหตุว่าญาณในการจำแนกซึ่งกรรมอันกว้างขวางของตถาคตย่อมมีโดยประการอื่นอานนท์บรรดาสมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นสมณพราหมณ์ผู้ใดกล่าวอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายกรรมที่เป็นกรรมงามมีอยู่วิบากแห่งสุจริตก็มีอยู่ดังนี้คำกล่าวข้อนี้ของสมณพราหมณ์ผู้นั้นเรายอมรับรู้ด้วยแม้นข้อใดที่สมณพราหมณ์ผู้นั้นกล่าวต่อไปว่าข้าพเจ้าได้เห็นบุคคลผู้เว้นขาดจากปาณาติบาตเว้นขาดจากอทินนาทานเว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามเว้นขาดจากการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดคำเพ้อเจ้อไม่เป็นผู้มากด้วยอภิชาไม่มีจิตพยาบาทเป็นสัมมาทิฏฐิภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดังนี้คำกล่าวแม้นข้อนี้ของสมณพราหมณ์ผู้นั้นเราก็ยอมรับรู้ด้วยแต่ข้อที่สมณพราหมณ์ผู้นั้นกล่าวอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายบุคคลใดเป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาตเว้นขาดจากอทินนาทานไม่มีจิตพยาบาทเป็นสัมมาทิฏฐิบุคคลนั้นทุกคนภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดังนี้คำกล่าวข้อนี้ของสมณพราหมณ์ผู้นั้นเราไม่ยอมรับรู้ด้วยแม้นข้อที่สมณพราหมณ์ผู้นั้นกล่าวอย่างนี้ว่าชนเหล่าใดรู้อย่างนี้ชนเหล่านั้นชื่อว่ารู้ชอบชนเหล่าใดรู้อย่างอื่นความรู้ของชนเหล่านั้นผิดดังนี้คำกล่าวแม้นข้อนี้ของสมณพราหมณ์ผู้นั้นเราก็ไม่ยอมรับรู้ด้วยแม้นข้อที่สมณพราหมณ์ผู้นั้นปักใจตามกำลังแห่งความรู้ตามความรูปคำแห่งทิฏฐิแล้วก็ทำซึ่งโวหารตามที่เขารู้เองเห็นเองแจ่มแจ้งเองอย่างนี้ว่าข้อนี้เท่านั้นจริงข้ออื่นเป็นโมฆะดังนี้คำกล่าวแม้นข้อนี้ของสมณพราหมณ์ผู้นั้นเราก็ไม่ยอมรับรู้ด้วยข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าอานนท์ข้อนั้นเพราะเหตุว่าญาณในการจำแนกซึ่งกรรมอันกว้างขวางของตถาคตย่อมมีโดยประการอื่นอานนท์บรรดาสมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นสมณพราหมณ์ผู้ใดกล่าวอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายกรรมที่เป็นกรรมงามไม่มีวิบากแห่งสุจริตก็ไม่มีดังนี้คำกล่าวข้อนี้ของสมณพราหมณ์ผู้นั้นเราไม่ยอมรับรู้ด้วยแต่ข้อใดที่สมณพราหมณ์ผู้นั้นกล่าวต่อไปว่าข้าพเจ้าได้เห็นบุคคลผู้เว้นขาดจากปาณาติบาตเว้นขาดจากอทินนาทานไม่มีจิตพยาบาทเป็นสัมมาทิฏฐิภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรกดังนี้คำกล่าวข้อนี้ของสมณพราหมณ์ผู้นั้นเรายอมรับรู้ด้วยส่วนข้อที่สมณพราหมณ์ผู้นั้นกล่าวอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายบุคคลใดเป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาตเว้นขาดจากอทินนาทานไม่มีจิตพยาบาทเป็นสัมมาทิฏฐิบุคคลนั้นทุกคนภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรกดังนี้คำกล่าวข้อนี้ของสมณพราหมณ์ผู้นั้นเราไม่ยอมรับรู้ด้วยแม้นข้อใดที่สมณพราหมณ์ผู้นั้นกล่าวอย่างนี้ว่าชนเหล่าใดรู้อย่างนี้ชนเหล่านั้นชื่อว่ารู้ชอบ
ชนเหล่าใดรู้อย่างอื่นความรู้ของชนเหล่านั้นผิดดังนี้คำกล่าวแม้นข้อนี้ของสมณพราหมณ์ผู้นั้นเราก็ไม่ยอมรับรู้ด้วยแม้นข้อที่สมณพราหมณ์ผู้นั้นปักใจตามกำลังแห่งความรู้ตามความรูปคำแห่งทิฏฐิแล้วกระทำซึ่งโวหารตามที่เขารู้เองเห็นเองแจ่มแจ้งเองอย่างนี้ว่าข้อนี้เท่านั้นจริงข้ออื่นเป็นโมฆะดังนี้คำกล่าวแม้นข้อนี้ของสมณพราหมณ์ผู้นั้นเราก็ไม่ยอมรับรู้ด้วยข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าอานนท์ข้อนั้นเพราะเหตุว่าญาณในการจำแนกซึ่งกรรมอันกว้างขวางของตถาคตย่อมมีโดยประการอื่นอานนท์บรรดาบุคคลเหล่านั้นบุคคลใดในโลกแห่งการปัจจุบันนี้เป็นผู้กระทำปาณาติบาตกระทำอาทินนาทานเป็นมิจฉาทิฏฐิภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรกข้อนี้เป็นเพราะในการก่อนเขาได้กระทำบาปกรรมอันมีทุกข์เป็นผลไว้หรือว่าในการภายหลังเขาได้กระทำบาปกรรมอันมีทุกข์เป็นผลไว้หรือว่าในเวลาจะตายเขาเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยมิจฉาทิฏฐิเพราะเหตุนั้นบุคคลนั้นภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรกส่วนข้อที่เขาเป็นผู้กระทำปาณาติบาตกระทำอทินนาทานเป็นมิจฉาทิฏฐิในโลกแห่งการปัจจุบันนี้นั้นเขาย่อมเสวยซึ่งวิบากแห่งกรรมนั้นในการอันเป็นทิฏฐธรรมบ้างหรือในการอันเป็นอุปปัชชะบ้างหรือในการอันเป็นอัปปละปริยายะบ้างอานนท์บรรดาบุคคลเหล่านั้นบุคคลใดในโลกแห่งการปัจจุบันนี้เป็นผู้กระทำปาณาติบาตกระทำอทินนาทานเป็นมิจฉาทิฏฐิภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ข้อนี้เป็นเพราะในการก่อนเขาได้กระทำกัลยาณกรรมอันมีสุขเป็นผลไว้หรือว่าในภายหลังเขาได้กระทำกัลยาณกรรมอันมีสุขเป็นผลไว้หรือว่าในเวลาจะตายเขาเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยสัมมาทิฏฐิเพราะเหตุนั้นบุคคลนั้นภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ส่วนข้อที่เขาเป็นผู้กระทำปาณาติบาตกระทำอทินนาทานเป็นมิจฉาทิฏฐิในโลกแห่งการปัจจุบันนี้เขาย่อมเสวยซึ่งวิบากแห่งกรรมนั้นในการอันเป็นทิฏฐิธรรมบ้างหรือในการอันเป็นอุปปัชชะบ้างหรือในการอันเป็นอัปปรปริยายะบ้างอานนท์บรรดาบุคคลเหล่านั้นบุคคลใดในโลกแห่งการปัจจุบันนี้เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาตเว้นขาดจากอทินนาทานเป็นสัมมาทิฏฐิภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ข้อนี้เป็นเพราะในการก่อนเขาได้กระทำกัลยาณกรรมอันมีสุขเป็นผลไว้หรือว่าในการภายหลังเขาได้กระทำกัลยาณกรรมอันมีสุขเป็นผลไว้หรือว่าในเวลาจะตายเขาเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยสัมมาทิฏฐิเพราะเหตุนั้นบุคคลนั้นภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ส่วนข้อที่เขาเป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาตเว้นขาดจากอทินนาทานเป็นสัมมาทิฏฐิในโลกแห่งการปัจจุบันนี้นั้นเขาย่อมเสวยซึ่งวิบากแห่งกรรมนั้นในการอันเป็นทิฏฐธรรมบ้างหรือในการอันเป็นอุปปัชชะบ้างหรือในการอันเป็นอัปปปริยายะบ้างอานนท์บรรดาบุคคลเหล่านั้นบุคคลใดในโลกแห่งการปัจจุบันนี้เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต
เว้นขาดจากอทินนาทานเป็นสัมมาทิฏฐิภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรกข้อนี้เป็นเพราะในการก่อนเขาได้กระทำบาปกรรมอันมีทุกข์เป็นผลไว้หรือว่าในการภายหลังเขาได้กระทำบาปกรรมอันมีทุกข์เป็นผลไว้หรือว่าในเวลาจะตายเขาเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยมิจฉาทิฏฐิเพราะเหตุนั้นบุคคลนั้นภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรกส่วนข้อที่เขาเป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาตเว้นขาดจากอทินนาทานเป็นสัมมาทิฏฐิในโลกแห่งการปัจจุบันนี้นั้นเขาย่อมเสวยซึ่งวิบากแห่งกรรมนั้นในการอันเป็นทิฏฐธรรมบ้างหรือในการอันเป็นอุปปัชชะบ้างหรือในการอันเป็นอัปปรปริยายะบ้างอานนท์ด้วยเหตุดังกล่าวมานี้แลกรรมที่ไม่ควรทำแสดงตัวออกมาเป็นกรรมที่ไม่ควรทำก็มีกรรมที่ไม่ควรทำแสดงตัวออกมาเป็นกรรมที่ควรทำก็มีและกรรมที่ควรทำแท้ๆแสดงตัวออกมาเป็นกรรมที่ควรทำก็มีกรรมที่ควรทำแสดงตัวออกมาเป็นกรรมที่ไม่ควรทำก็มีดังนี้แลทรงเยาะลัทธิที่ว่าสุขทุกข์เพราะกรรมเก่าอย่างเดียวภิกษุทั้งหลายลัทธิ3ลัทธิเหล่านี้มีอยู่เป็นลัทธิซึ่งแม้นบัณฑิตจะพากันไตร่ตรองจะหยิบขึ้นตรวจสอบจะหยิบขึ้นวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างไรแม้จะผิดผันกันมาอย่างไรก็ชวนให้น้อมไปเพื่อการไม่ประกอบกรรมที่ดีงามอยู่นั่นเองภิกษุทั้งหลายลัทธิ3ลัทธินั้นเป็นอย่างไรเล่า3ลัทธิคือ 1. สมณะและพราหมณ์บางพวกมีถ้อยคำและความเห็นว่าบุรุษบุคคลใดๆก็ตามที่ได้รับสุขรับทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนดังนี้ 2. สมณะและพราหมณ์บางพวกมีถ้อยคำและความเห็นว่าบุรุษบุคคลใดๆก็ตามที่ได้รับสุขรับทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะการบันดาลของผู้เป็นเจ้าเป็นนายดังนี้ 3. สมณะและพราหมณ์บางพวกมีถ้อยคำและความเห็นว่าบุรุษบุคคลใดๆก็ตามที่ได้รับสุขหรือได้รับทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ทั้งหมดนั้นไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลยดังนี้ภิกษุทั้งหลายในบรรดาลัทธิทั้ง3นั้นสมณพราหมณ์พวกใดมีถ้อยคำและความเห็นว่าบุคคลได้รับสุขหรือทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์เพราะกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนอย่างเดียวอยู่เราเข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้นแล้วสอบถามความที่เขายังยืนยันอยู่ดังนั้นแล้วเรากล่าวกับเขาว่าถ้ากระนั้นคนที่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดพรหมจรรย์พูดเท็จพูดยุให้แตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อมีใจละโมบเพ่งเล็งมีใจพยาบาทมีความเห็นวิปริตเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งนั้นก็ต้องเป็นเพราะกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนเมื่อมัวแต่ถือเอากรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนมาเป็นสาระสำคัญดังนี้แล้วคนเหล่านั้นก็ไม่มีความอยากทำหรือความพยายามทำในข้อที่ว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำอีกต่อไปเมื่อกรณีกิจและอกรณีกิจไม่ถูกทำหรือถูกละเว้นให้จริงๆจังๆกันแล้วคนพวกที่ไม่มีสติคุ้มครองตนเหล่านั้นก็ไม่มีอะไรที่จะมาเรียกตนว่าเป็นสมณะอย่างชอบทำได้ดังนี้ภิกษุทั้งหลายนี้แลแง่สำหรับข่มอย่างเป็นธรรมแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้มีถ้อยคำและความเห็นดังนั้นแง่ที่ 1ทรงเยาะลัทธิที่ว่าสุขและทุกข์เพราะการบันดาลของเจ้านายภิกษุทั้งหลาย
ในบรรดาลัทธิทั้งสามนั้นสมณพราหมณ์พวกใดมีถ้อยคำและความเห็นว่าบุคคลได้รับสุขหรือทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะการเนรมิตบันดาลของผู้ที่เป็นเจ้านายดังนี้มีอยู่เราเข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้นแล้วสอบถามความที่เขายังยืนยันอยู่ดังนั้นแล้วเรากล่าวกับเขาว่าถ้ากันนั้นคนที่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดพรหมจรรย์พูดเท็จพูดยุให้แตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อมีใจละโมบเพ่งเล็งมีใจพยาบาทมีความเห็นผิดวิปราสเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่นั่นก็ต้องเป็นเพราะการเนรมิตบันดาลของผู้เป็นเจ้าเป็นนายด้วยก็เมื่อมัวแต่ถือเอาการเนรมิตบันดาลของผู้ที่เป็นเจ้าเป็นนายมาเป็นสาระสำคัญดังนี้แล้วคนเหล่านั้นก็ไม่มีความอยากทำหรือความพยายามทำในข้อที่ว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำอีกต่อไปเมื่อกรณียกิจและอกรณียกิจไม่ถูกทำหรือถูกละเว้นให้จริงๆจังๆกันแล้วคนพวกที่ไม่มีสติคุ้มครองตนเหล่านั้นก็ไม่มีอะไรที่จะมาเรียกตนว่าเป็นสมณะอย่างชอบธรรมได้ดังนี้ภิกษุทั้งหลายนี้แลแง่สำหรับข่มอย่างเป็นธรรมแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้มีถ้อยคำและความเห็นเช่นนั้นแง่ที่สองทรงเยาะลัทธิที่ว่าสุขทุกข์ไม่มีอะไรเป็นต้นเหตุเป็นปัจจัยภิกษุทั้งหลายในบรรดาลัทธิทั้งสามนั้นสมณพราหมณ์พวกใดมีถ้อยคำและความเห็นว่าบุคคลได้รับสุขหรือทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ทั้งหมดนั้นไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลยดังนี้มีอยู่เราเข้าไปหาสมณะและพราหมณ์เหล่านั้นแล้วสอบถามความที่เขายังยืนยันอยู่ดังนั้นแล้วเรากล่าวกับเขาว่าถ้ากระนั้นคนที่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดพรหมจรรย์พูดเท็จพูดยุให้แตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อมีใจละโมบเพ่งเล็งมีใจพยาบาทมีความเห็นวิปริตเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่นั่นก็ต้องไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลยด้วยก็เมื่อมัวแต่ถือเอาความไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลยมาเป็นสาระสำคัญดังนี้แล้วคนเหล่านั้นก็ไม่มีความอยากทำหรือความพยายามทำในข้อที่ว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำอีกต่อไปเมื่อกรณียกิจและอกรณียกิจไม่ถูกทำหรือถูกละเว้นให้จริงๆจังๆกันแล้วคนพวกที่ไม่มีสติคุ้มครองตนเหล่านั้นก็ไม่มีอะไรที่จะมาเรียกตนว่าเป็นสมณะอย่างชอบธรรมได้ดังนี้ภิกษุทั้งหลายนี้แลแง่สำหรับข่มอย่างเป็นธรรมแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้มีถ้อยคำและความเห็นเช่นนั้นแง่ที่สามทรงมีวิธีสกัดสแกงพวกที่ถือลัทธิว่ามีอัตตาโปทปาทะมีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งซึ่งมีวาทะมีทิฏฐิอย่างนี้ว่ามีอัตตาซึ่งมีสุขโดยส่วนเดียวหาโรคไม่ได้ภายหลังแต่การตายดังนี้เราได้เข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้นแล้วกล่าวอย่างนี้ว่าได้ยินมาว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายมีวาทะมีทิฏฐิว่ามีอัตตาซึ่งมีสุขโดยส่วนเดียวหาโรคไม่ได้ภายหลังแต่ตายแล้วดังนี้จริงหรือเมื่อเขาตอบว่าจริงเราได้กล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าก็ท่านทั้งหลายรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโลกอันมีสุขโดยส่วนเดียวอยู่หรือเมื่อเขาตอบว่าหาไม่ได้เราได้กล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าก็ท่านทั้งหลายรู้ทั่วถึงซึ่งอัตตาอันมีสุขโดยส่วนเดียวตลอดคืนหนึ่งบ้างวันหนึ่งบ้างครึ่งคืนบ้าง
ครึ่งวันบ้างแลหรือ เมื่อเขาตอบว่าหาไม่ได้ เราได้กล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ก็ท่านทั้งหลายย่อมรู้ว่า นี้เป็นหนทาง นี้เป็นปฏิปทาเพื่อทำให้แจ้ง ซึ่งโลกอันมีสุข โดยส่วนเดียวอยู่หรือ เมื่อเขาตอบว่า หาไม่ได้ เราได้กล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ก็ท่านทั้งหลายได้ยินเสียงแห่งเทวดาผู้เข้าถึงซึ่งโลกอันมีสุข โดยส่วนเดียว สนทนากันอยู่ว่า เพื่อนเอ๋ยเพื่อนปฏิบัติดีแล้วเพื่อนเอ๋ยเพื่อนปฏิบัติตรงแล้ว เพื่อทำให้แจ้งซึ่งโลกอันมีสุข โดยส่วนเดียว เพื่อนเอ๋ยถึงแม้นเราก็ปฏิบัติแล้วอย่างนั้น จึงเข้าถึงโลกอันมีสุข โดยส่วนเดียวดังนี้บ้างหรือ เขาตอบว่า หาไม่ได้ โปทปาทะท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ก็เมื่อเขาพูดอยู่อย่างนี้ถ้อยคำของพวกสมณพราหมณ์เหล่านั้นย่อมถึงซึ่งความเป็นคำที่ใครๆจะไม่ยอมคล้อยตามมิใช่หรือแน่นอนพระเจ้าข้าโปทปาทะเหมือนอย่างว่าบุรุษคนหนึ่งกล่าวว่าข้าพเจ้าต้องการใคร่จะได้หญิงงามแห่งชนบทในชนบทนี้ชนทั้งหลายถามเขาว่าบุรุษผู้เจริญหญิงงามแห่งชนบทที่ท่านปรารถนาใคร่จะได้นั้นท่านรู้หรือว่าหญิงงามนั้นเป็นวรรณกษัตริย์หรือว่าเป็นวรรณพราหมณ์หรือว่าเป็นวรรณสามัญหรือว่าเป็นวรรณสูตรชั้นต่ำเมื่อถูกถามเช่นนี้แล้วเขาตอบว่าข้าพเจ้าไม่ทราบชนทั้งหลายถามเขาต่อไปว่าบุรุษผู้เจริญหญิงงามแห่งชนบทที่ท่านปรารถนาใครจะได้นั้นมีชื่ออย่างไรเป็นโคตรอะไรเป็นคนสูงหรือเป็นคนต่ำหรือปานกลางเป็นคนผิวดำหรือผิวค้ำหรือผิวสีทองอยู่ในหมู่บ้านหรือในนิคมหรือในนครไหนเมื่อถูกถามเช่นนี้แล้วเขาตอบว่าข้าพเจ้าไม่ทราบชนทั้งหลายถามเขาต่อไปว่าบุรุษผู้เจริญก็ท่านไม่รู้จักไม่เคยเห็นหญิงงามแห่งชนบทที่ท่านปรารถนาใคร่จะได้นั้นนะสิเมื่อถูกถามเช่นนั้นเขาตอบว่าถูกแล้วโปทปาทะท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรเมื่อเขากล่าวอยู่อย่างนี้คำของบุรุษนั้นย่อมถึงซึ่งความเป็นคำที่ใครๆจะไม่ยอมคล้อยตามมิใช่หรือแน่นอนพระเจ้าข้าโปทปาทะข้อนี้เป็นฉันใดถ้อยคำของสมณพราหมณ์ผู้มีวาทะอย่างนั้นมีทิฏฐิอย่างนั้นก็เป็นฉันนั้นโปทปาทะหรือว่าเหมือนอย่างว่าบุรุษคนหนึ่งกระทำบันไดพาดขึ้นสู่ปราสาทอยู่ที่หนทางสี่แพร่งชนทั้งหลายถามเขาว่าบุรุษผู้เจริญท่านรู้หรือว่าปราสาทที่ท่านทำบันไดเพื่อจะพาดนั้นอยู่ทางทิศตะวันออกหรือทางทิศใต้อยู่ทางทิศตะวันตกหรือทางทิศเหนือเป็นปราสาทสูงหรือปราสาทต่ำหรือปูนกลางเมื่อถูกถามเช่นนี้แล้วเขาตอบว่าข้าพเจ้าไม่ทราบชนทั้งหลายถามเขาต่อไปว่าบุรุษผู้เจริญท่านก็ไม่รู้จักไม่เคยเห็นปราสาทที่ท่านทำบันไดเพื่อจะพาดนั้นนะสิเมื่อถูกถามเช่นนี้เขาตอบว่าถูกแล้วโปทปาทะท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรเมื่อเขากล่าวอยู่อย่างนี้คำของบุรุษนั้นย่อมถึงซึ่งความเป็นคำที่ใครๆจะไม่ยอมคล้อยตามมิใช่หรือแน่นอนพระเจ้าข้าโปทปาทะข้อนี้เป็นฉันใดถ้อยคำของสมณพราหมณ์ผู้มีวาทะอย่างนั้นมีทิฏฐิอย่างนั้นก็เป็นฉันนั้นทรงระบุลัทธิมันคฤวาสว่าเป็นลัทธิทำลายโลกภิกษุทั้งหลายในบรรดาผ้าที่ทอด้วยสิ่งที่เป็นเส้นๆกันแล้วผ้าเกศกัมพลนับว่าเป็นเลวที่สุดผ้าเกศกัมพลนี้เมื่ออากาศหนาวมันก็เย็นจัด
เมื่ออากาศร้อนมันก็ร้อนจัดสีก็ไม่งามกลิ่นก็เหม็นเนื้อก็กระด้างข้อนี้เป็นฉันใดภิกษุทั้งหลายในบรรดาลัทธิต่างๆของเหล่าปุถุสมณะแล้วลัทธิมัณคริวาสนับว่าเป็นเลวที่สุดฉันนั้นภิกษุทั้งหลายมัคคิริโมคบุรุษนั้นมีถ้อยคำและหลักความเห็นว่ากรรมไม่มีกิริยาไม่มีความเพียรไม่มีภิกษุทั้งหลายแม้พระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายที่เคยมีแล้วในอดีตการนานไกลท่านเหล่านั้นก็ล้วนแต่เป็นผู้กล่าวว่ามีกรรมมีกิริยามีวิริยะมัคคิริโมคบุรุษย่อมคัดค้านพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้านั้นว่าไม่มีกรรมไม่มีกิริยาไม่มีวิริยะดังนี้ภิกษุทั้งหลายแม้พระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายที่จักมีในอนาคตการนานไกลข้างหน้าท่านเหล่านั้นก็ล้วนแต่เป็นผู้กล่าวว่ามีกรรมมีกิริยามีวิริยะมัคคิริโมคบุรุษย่อมคัดค้านพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่านั้นว่าไม่มีกรรมไม่มีกิริยาไม่มีวิริยะดังนี้ภิกษุทั้งหลายในกาลนี้แม้นเราเองผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะก็เป็นผู้กล่าวว่ามีกรรมมีกิริยามีวิริยะมัคคิริโมคบุรุษย่อมคัดค้านเราว่าไม่มีกรรมไม่มีกิริยาไม่มีวิริยะดังนี้ภิกษุทั้งหลายคนเขาวางเครื่องดักปลาไว้ที่ปากแม่น้ำไม่ใช่เพื่อความเกื้อกูลแต่เพื่อความทุกข์ความวอดวายความชิบหายแก่พวกปลาทั้งหลายฉันใดมัคคิริโมคบุรุษเกิดขึ้นในโลกเป็นเหมือนกับผู้วางเครื่องดักมนุษย์ไว้ไม่ใช่เพื่อความเกื้อกูลแต่เพื่อความทุกข์ความวอดวายความชิบหายแก่สัตว์ทั้งหลายเป็นอันมากฉันนั้นทรงทำผู้มุ่งร้ายให้แพ้ภัยตัวเองอัคคิเวสนะท่านสำคัญว่าอย่างไรในข้อที่ท่านกล่าวว่ารูปเป็นตัวตนของเราดังนี้ก็อำนาจของท่านอาจเป็นไปได้ในรูปนั้นว่ารูปจงเป็นอย่างนี้อย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเลยดังนี้หรือข้อนี้ไม่เป็นอย่างนั้นดอกพระโคดมอคิเวสนะท่านจงใคร่ครวญแล้วจึงกล่าวแก้คำหลังของท่านไม่เข้ากันได้กับคำก่อนไม่เข้ากับคำหลังเสียแล้วอคิเวสนะท่านจะสำคัญข้อนี้ว่าอย่างไรรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงพระโคดมอคิเวสนะสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นส่อทุกข์หรือส่อสุขส่อทุกข์พระโคดมสิ่งใดไม่เที่ยงส่อทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่าของเราเป็นตัวของเราดังนี้ไม่ควรเลยพระโคดมอคิเวสนะท่านจะเข้าใจว่าอย่างไรเมื่อรูปการเป็นเช่นนี้ตัวท่านติดทุกข์แล้วเข้าถึงทุกข์แล้วจมเข้าในทุกข์แล้วท่านจักเห็นทุกข์นั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นตัวเรานั่นเป็นตัวตนของเราดังนี้เชียวหรือทำไมจะไม่เป็นเช่นนั้นเล่าพระโคดมอคิเวสนะเปรียบเหมือนบุรุษต้องการไม้แก่นเที่ยวหาไม้แก่นถือเอาขวานถากที่คมกริบเข้าไปในป่าเห็นกล้วยต้นใหญ่ต้นตรงยังไม่ทันจะตกเครือยังไม่ตั้งปีในภายในเขาตัดกล้วยต้นนั้นที่โคนแล้วตัดยอดปอกกาบแล้วก็ยังไม่พบแม้แต่กระพี้แก่นจักมีมาแต่ไหนฉันใดก็ฉันนั้นอคิเวสนะท่านถูกเราซักไซ้สอบถามทบทวนในคำของท่านเองก็เป็นผู้มีถ้อยคำว่างเปล่าละลายไปอคิเวสนะท่านได้เป่าประกาศในที่ประชุมชนเมืองเวสาลีว่าข้าพเจ้าไม่มองเห็นสมณะหรือพราหมณ์ใดที่เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะแม้จะปฏิญาณตนเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบเอง
ที่ถ้าข้าพเจ้าโต้วาทะด้วยวาทะแล้วจักไม่เป็นผู้ประมาตัวสั่นระรัวมีเหงื่อไหลจากรักแร้ไปได้เลยเพราะถ้าแม้ข้าพเจ้าโต้วาทะด้วยวาทะกับเสาที่เป็นของไม่มีจิตใจเสานั้นก็จะต้องสั่นสะท้านป่วยกล่าวไปใยถึงสัตว์ที่เป็นมนุษย์ดังนี้แต่มาบัดนี้เหงื่อเป็นหยดตกลงแล้วจากหน้าผากของท่านถูกผ้าห่มแล้วลงถูกพื้นส่วนเหงื่อในกายเราเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยไม่เคยส่งพรั่นพรึงในท่ามกลางบริษัทสารีบุตรบริษัทสมาคม8ชนิดคือขัตติยบริษัทพราหมณ์บริษัทกบดีบริษัทสมณะบริษัทจตุมหาราชบริษัทดาวดึงบริษัทมารบริษัทและพรหมบริษัทตถาคตประกอบด้วยความองอาจ4อย่างเข้าไปสู่ที่ประชุมแห่งบริษัท8ชนิดเหล่านี้สารีบุตรตถาคตเคยเข้าไปสู่ขัตติยบริษัทพราหมณ์บริษัทพรหมบริษัทจำนวนบริษัทนับด้วยร้อยเป็นอันมากเคยนั่งประชุมเคยเจรจาเคยสากัญชาเราย่อมจำเรื่องนั้นๆได้ดีและนึกไม่เห็นวี่แววอันใดเลยว่าความกลัวก็ดีความประหม่าก็ดีเคยเกิดขึ้นแก่เราในที่ประชุมนั้นๆเมื่อไม่นึกเห็นก็เป็นผู้ถึงความกระเสมถึงความไม่กลัวถึงความเป็นผู้กล้าหาญอยู่ได้ทรงสมาคมได้อย่างสนิทสนมทุกบริษัทอานนท์บริษัทสมาคม8ชนิดคือขัตติยบริษัทพราหมณ์บริษัทกบดีบริษัทสมณะบริษัทจาตุมหาราชบริษัทดาวดึงบริษัทมารบริษัทและพรหมบริษัทอานนท์ตถาคตยังจำได้ว่าเคยเข้าไปสู่ขัตติยบริษัทพราหมณ์บริษัทกบดีบริษัทสมณะบริษัทจาตุมหาราชิกะบริษัทดาวดึงบริษัทมารบริษัทและพรหมบริษัทนับด้วยร้อยทั้งเคยนั่งร่วมเคยเจรจาร่วมเคยสนทนาและสมาคมร่วมกับบริษัทนั้นๆเราย่อมจำเรื่องนั้นๆได้ดีว่าคราวนั้นๆผิวกายของพวกนั้นเป็นเช่นใดผิวกายของเราก็เป็นเช่นนั้นเสียงของพวกนั้นเป็นเช่นใดเสียงของเราก็เป็นเช่นนั้นอันหนึ่งเรายังเคยได้ชี้แจงพวกเขาเหล่านั้นให้เห็นจริงในธรรมให้รับเอาไปปฏิบัติให้เกิดความกล้าที่จะตามมาให้พอใจในผลแห่งการปฏิบัติที่ได้รับแล้วด้วยธรรมมีคาถาบริษัทเหล่านั้นไม่รู้จักเราผู้กำลังพูดให้เขาฟังอยู่ว่าเราเป็นใครคือเป็นเทวดาหรือมนุษย์ครั้นเรากล่าวธรรมมีคาถาจบแล้วก็จากไปทั้งที่ชนทั้งหลายเหล่านั้นก็ยังไม่รู้จักเราเขาได้แต่เกิดความฉงนในใจว่าผู้ที่จากไปแล้วนั้นเป็นใครเป็นเทวดาหรือมนุษย์ดังนี้ทรงท้าให้ใครปฏิเสธธรรมะที่พระองค์รับรองปริพาชกทั้งหลายธรรมบทมีอยู่4 บทซึ่งรู้จักกันว่าเป็นของเลิศเป็นของมีมานานเป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณไม่ถูกทอดทิ้งเลยไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีตไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในปัจจุบันและจักไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคตสมณพราหมณ์ทั้งหลายที่เป็นผู้รู้ไม่มีใครคัดค้าน4 บทนั้นคืออะไรเล่าคืออนัพพิชญาความไม่เพ่งด้วยความใคร่ในอารมณ์อัพพยาบาทความไม่คิดประทุษร้ายสัมมาสติความระลึกชอบอยู่เสมอและสัมมาสมาธิความตั้งใจชอบแน่วแน่อยู่เสมอปริพาชกทั้งหลายถ้าจะพึงมีผู้ใดกล่าวว่าเราชอบปฏิเสธธรรมบทคือความไม่มีอภิชฌาเราขอบัญญัติสมณะหรือพราหมณ์ที่มากไปด้วยอภิชฌามีราคะกล้าในกามทั้งหลายแทนดังนี้แล้วเราก็จะกล่าวท้าผู้นั้นว่ามาสิท่านจงกล่าวออกไปจงสำแดงให้ชัดแจงเถิดเราจะขอดูอานุภาพดังนี้
ปริพาชกทั้งหลายมันไม่เป็นสิ่งที่เป็นไปได้เลยที่ใครจะปฏิเสธความไม่มีอภิชฌาแล้วไปยกย่องสมณพราหมณ์ผู้มากไปด้วยอภิชฌามีราคะกล้าในกามทั้งหลายแทนปริพาชกทั้งหลายถ้าจะพึงมีผู้ใดกล่าวว่าเราขอปฏิเสธความไม่พยาบาทเราขอบัญญัติสมณพราหมณ์ผู้มีจิตพยาบาทมีความประทุษร้ายเป็นเครื่องดำริอยู่ประจำใจแทนดังนี้แล้วเราก็จะกล่าวท้าผู้นั้นว่ามาสิท่านจงกล่าวออกไปจงสำแดงให้ชัดแจ้งเถิดเราจะขอดูอานุภาพดังนี้ปริพาชกทั้งหลายมันไม่เป็นสิ่งที่เป็นไปได้เลยที่ใครจะปฏิเสธความไม่พยาบาทแล้วไปยกย่องสมณพราหมณ์ผู้มีจิตพยาบาทมีความประทุษร้ายเป็นเครื่องดำริอยู่ประจำใจแทนปริพาชกทั้งหลายถ้าจะพึงมีผู้ใดกล่าวว่าเราขอปฏิเสธสัมมาสติเราขอบัญญัติสมณพราหมณ์ผู้ไร้สติปราศจากสัมปชัญญะขึ้นแทนดังนี้แล้วเราก็จะกล่าวท้าผู้นั้นว่ามาสิท่านจงกล่าวออกไปจงสำแดงให้ชัดแจ้งเถิดเราจะขอดูอานุภาพดังนี้ปริพาชกทั้งหลายมันไม่เป็นสิ่งที่เป็นไปได้เลยที่ใครจะปฏิเสธสัมมาสติแล้วไปยกย่องสมณพราหมณ์ผู้ไร้สติปราศจากสัมปชัญญะขึ้นแทนปริพาชกทั้งหลายถ้าจะพึงมีผู้ใดกล่าวว่าเราขอปฏิเสธสัมมาสมาธิเราขอบัญญัติสมณพราหมณ์ผู้มีจิตกับกรอกไม่ตั้งมั่นขึ้นแทนดังนี้แล้วเราก็จะกล่าวท้าผู้นั้นว่ามาสิท่านจงกล่าวออกไปจงสำแดงให้ชัดแจ้งเถิดเราจะขอดูอานุภาพดังนี้ปริพาชกทั้งหลายมันไม่เป็นสิ่งที่เป็นไปได้เลยที่ใครจะปฏิเสธสัมมาสมาธิแล้วไปยกย่องสมณพราหมณ์ผู้มีจิตกลับกรอกไม่ตั้งมั่นแทนปริพาชกทั้งหลายผู้ใดเห็นว่าธรรมบท4บทนี้ควรตำหนิควรคัดค้านแล้วไซร้ในปัจจุบันนี้เองผู้นั้นจะต้องได้รับการตำหนิที่ชอบแก่เหตุถูกยันด้วยคำของตนเองถึง4ประการ4ประการคืออะไรบ้างเล่า4ประการคือถ้ามีสมณพราหมณ์พวกใดมากด้วยอภิชฌามีราคะแก่กล้าในกามทั้งหลายมาเขาก็ต้องบูชายกย่องสมณพราหมณ์เหล่านั้นถ้ามีสมณพราหมณ์เหล่าใดที่มีจิตพยาบาทมีความประทุษร้ายเป็นเครื่องดำริอยู่เป็นประจำใจมาเขาก็ต้องบูชายกย่องสมณพราหมณ์เหล่านั้นถ้ามีสมณพราหมณ์เหล่าใดที่ไร้สติปราศจากสัมปชัญญะมาเขาก็ต้องบูชายกย่องสมณพราหมณ์เหล่านั้นถ้ามีสมณพราหมณ์เหล่าใดที่มีจิตกลับกรอกไม่ตั้งมั่นมาเขาก็ต้องบูชายกย่องสมณพราหมณ์เหล่านั้นดังนี้ปริพาชกทั้งหลายแม้แต่ปริพาชกชื่อวัสสะและปริพาชกชื่อธัญญะซึ่งเป็นลัทธิเหตุทิฏฐิอกิริยาทิฏฐินัตถิทิฏฐิก็ยังถือว่าธรรมบททั้ง4บทนี้ไม่ควรดูหมิ่นไม่ควรคัดค้านเพราะเหตุใดเล่าเพราะกลัวถูกนินทาว่าร้ายและชิงชังนั่นเองทรงท้าว่าธรรมที่ทรงแสดงไม่มีใครค้านได้ภิกษุทั้งหลายธรรมอันเราแสดงแล้วนี้ไม่มีใครข่มขีได้เป็นธรรมไม่มัวหมองไม่มีทางถูกติไม่มีทางถูกคัดค้านจากสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายภิกษุทั้งหลายธรรมนั้นเป็นอย่างไรเล่าธรรมนั้นคือธาตุ6อย่างผัสสะยตนะ6อย่างมโนปวิจาร18อย่างและอริยสัจ4อย่างภิกษุทั้งหลายที่เรากล่าวว่าธาตุ6อย่างนั้นเราอาศัยข้อความอะไรกล่าวเราอาศัยข้อความนี้กล่าวคือธาตุเหล่านี้มี6คือปัทวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุอากาศธาตุวิญญาธาตุดังนี้ภิกษุทั้งหลายที่เรากล่าวว่า
ผัสสายตนะ6อย่างนั้นเราอาศัยข้อความอะไรกล่าวเราอาศัยข้อความนี้กล่าวคือผัสสายตนะเหล่านี้มี6คือตาเป็นผัสสายตนะหูเป็นผัสสายตนะจมูกเป็นผัสสายตนะลิ้นเป็นผัสสายตนะกายเป็นผัสสายตนะใจเป็นผัสสายตนะดังนี้ภิกษุทั้งหลายที่เรากล่าวว่ามโนปวิจาร18อย่างนั้นเราอาศัยข้อความอะไรกล่าวเราอาศัยข้อความนี้กล่าวคือเห็นรูปด้วยตาแล้วใจย่อมเข้าไปเที่ยวในรูปอันเป็นที่เกิดแห่งโสมนัสหนึ่งในรูปอันเป็นที่เกิดแห่งโทมนัสหนึ่งในรูปอันเป็นที่เกิดแห่งอุเบกขาหนึ่งฟังเสียงด้วยหูแล้วใจย่อมเข้าไปเที่ยวในเสียงอันเป็นที่เกิดแห่งโสมนัสหนึ่งในเสียงอันเป็นที่เกิดแห่งโทมนัสหนึ่งในเสียงอันเป็นที่เกิดแห่งอุเบกขาหนึ่งได้กลิ่นด้วยจมูกแล้วใจย่อมเข้าไปเที่ยวในกลิ่นอันเป็นที่เกิดแห่งโสมนัสหนึ่งในกลิ่นอันเป็นที่เกิดแห่งโทมนัสหนึ่งในกลิ่นอันเป็นที่เกิดแห่งอุเบกขาหนึ่งรู้รสด้วยลิ้นแล้วใจย่อมเข้าไปเที่ยวในรสอันเป็นที่เกิดแห่งโสมนัสหนึ่งในรสอันเป็นที่เกิดแห่งโทมนัสหนึ่งในรสอันเป็นที่เกิดแห่งอุเบกขาหนึ่งสัมผัสโผฏฐัพพะด้วยผิวกายแล้วใจย่อมเข้าไปเที่ยวในโผฏฐัพพะอันเป็นที่เกิดแห่งโสมนัสหนึ่งในโผฏฐัพพะอันเป็นที่เกิดแห่งโทมนัสหนึ่งในโผฏฐัพพะอันเป็นที่เกิดแห่งอุเบกขาหนึ่งรู้สึกอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจแล้วใจย่อมเข้าไปเที่ยวในอารมณ์อันเป็นที่เกิดแห่งโสมนัสหนึ่งในอารมณ์อันเป็นที่เกิดแห่งโทมนัสหนึ่งในอารมณ์อันเป็นที่เกิดแห่งอุเบกขาหนึ่งดังนี้ภิกษุทั้งหลายที่เรากล่าวว่าอริยสัจสี่อย่างนั้นเราอาศัยข้อความอะไรกล่าวเราอาศัยข้อความนี้กล่าวคือเมื่อได้อาศัยธาตุทั้ง6แล้วการก้าวลงสู่คันก็ย่อมมีเมื่อการก้าวลงสู่คันมีอยู่นามรูปก็ย่อมมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยอายตนะ6ก็ย่อมมีเพราะอายตนะ6เป็นปัจจัยผัสสะก็ย่อมมีเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาก็ย่อมมีภิกษุทั้งหลายเราบัญญัติทุกข์บัญญัติเหตุให้เกิดทุกข์บัญญัติความดับสนิทของทุกข์และบัญญัติทางปฏิบัติให้ถึงความดับสนิทของทุกข์ไว้สำหรับสัตว์ผู้ยังมีเวทนาอยู่ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ภิกษุทั้งหลายอริยสัจว่าด้วยความทุกข์เป็นอย่างไรเล่าคือความเกิดเป็นทุกข์ความชราเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์โสกปริเทวะทุกกายทุกใจและความแห้งใจเป็นทุกข์ประจวบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์พัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นเป็นทุกข์โดยย่อแล้วขันธ์ห้าที่ยังมีความยึดถือเป็นทุกข์ภิกษุทั้งหลายนี้แลอริยสัจว่าด้วยความทุกข์ภิกษุทั้งหลายอริยสัจว่าด้วยเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไรเล่าคือเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีอายตนะ6เพราะมีอายตนะ6เป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะขึ้นครบถ้วนกองทุกข์ทั้งสิ้นย่อมเกิดมีขึ้นได้ด้วยอาการอย่างนี้ภิกษุทั้งหลายนี้แลอริยสัจว่าด้วยเหตุให้เกิดทุกข์ภิกษุทั้งหลายอ
ริยสัจว่าด้วยความดับสนิทของความทุกข์เป็นอย่างไรเล่าคือเพราะวิชานั่นเองจึงดับไปไม่มีเหลือจึงมีความดับแห่งสังขารเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งอายตนะหกเพราะมีความดับแห่งอายตนะหกจึงมีความดับแห่งผัสสะเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะจึงดับสนิทไปกองทุกข์ทั้งสิ้นย่อมดับไปด้วยอาการอย่างนี้ภิกษุทั้งหลายนี้แลอริยสัจว่าด้วยความดับสนิทของความทุกข์ภิกษุทั้งหลายอริยสัจว่าด้วยข้อปฏิบัติให้ถึงความดับสนิทของความทุกข์เป็นอย่างไรคือหนทางอันประเสริฐอันประกอบด้วยองค์8นี้เองได้แก่ความเห็นถูกต้องความดำริถูกต้องความมีวาจาถูกต้องความมีการกระทำทางกายถูกต้องความมีอาชีวะถูกต้องความมีความพยายามถูกต้องความมีการระลึกประจำใจถูกต้องและความมีการตั้งใจมั่นอย่างถูกต้องภิกษุทั้งหลายนี้แลอริยสัจอันว่าด้วยข้อปฏิบัติให้ถึงความดับสนิทของความทุกข์ภิกษุทั้งหลายข้อใดที่เรากล่าวว่าธรรมที่เราแสดงแล้วไม่มีใครข่มขีได้เป็นธรรมไม่มัวหมองไม่มีทางถูกตำหนิถูกคัดค้านจากสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายดังนี้นั้นข้อความนั้นเราอาศัยข้อความเหล่านี้แลกล่าวแล้วทรงยืนยันเองและให้สาวกยืนยันว่ามีสมณะในธรรมวินัยนี้ภิกษุทั้งหลายสมณะมีในธรรมวินัยนี้โดยแท้สมณะที่สองก็มีในธรรมวินัยนี้สมณะที่สามก็มีในธรรมวินัยนี้สมณะที่สี่ก็มีในธรรมวินัยนี้ลัทธิอื่นก็ว่างจากสมณะของลัทธิอื่นภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงบรรลือสีหนาฏโดยชอบอย่างนี้เถิดภิกษุทั้งหลายสมณะที่หนึ่งเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้เพราะสิ้นสัญโยชน์3ย่อมเป็นโสดาบันมีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้ในวันหน้านี้แลสมณะที่หนึ่งภิกษุทั้งหลายสมณะที่สองเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้เพราะสัญโยชน์3อย่างก็สิ้นไปราคะโทสะโมหะก็เบาบางน้อยลงย่อมเป็นสกทาคามีมาสู่โลกนี้อีกคราวเดียวเท่านั้นก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้นี้แลสมณะที่สองภิกษุทั้งหลายสมณะที่สามเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้เพราะสิ้นสัญโยชน์ในเบื้องต่ำ5อย่างย่อมเป็นโอปปาติกะมีการปรินิพพานในภพนั้นๆไม่เวียนกลับจากโลกนั้นๆเป็นธรรมดานี้แลสมณะที่สามภิกษุทั้งหลายสมณะที่สี่เป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะเพราะสิ้นอาสวะด้วยปัญญาอันยิ่งเองในชาติเป็นปัจจุบันนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่นี้แลสมณะที่สี่ภิกษุทั้งหลายสมณะมีในธรรมวินัยนี้โดยแท้สมณะที่สองก็มีในธรรมวินัยนี้สมณะที่สามก็มีในธรรมวินัยนี้สมณะที่สี่ก็มีในธรรมวินัยนี้ลัทธิอื่นก็ว่างจากสมณะของลัทธิอื่นภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงบรรลือสีหนาฏโดยชอบอย่างนี้เพราะชงปรากฏเพราะพระองค์ปรากฏภิกษุทั้งหลายเพราะการปรากฏแห่งพระเจ้าจักรพรรดิราชจึงมีการปรากฏแห่งรัตนะทั้ง7คือจักรแก้วช้างแก้ว
ม้าแก้ว แก้วมณี นางแก้วขหบดีแก้ว ปรินายกแก้ว นี้เป็นฉันใด ภิกษุทั้งหลาย เพราะการปรากฏแห่งตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมีการปรากฏแห่งโพชฌงค์รัตนะทั้งเจ็ดคือ สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปิติสัมโพชฌงค์ ปัสสันธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ และอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ภิกษุทั้งหลาย เพราะการปรากฏแห่งตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมีการปรากฏแห่งโพชฌงค์รัตนะทั้ง7ดังนี้แล ตถาคเตเอกันตคโตอภิปัสสันโนเลื่อมใสอย่างยิ่งในพระตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียว